ร้อมไปทำงานหรือยังคะเยี่ยมไปเลยค่ะเรามีทีมงานที่ขยันขันแข็งและเราดีใจที่คุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมค่ะการปลูกพืชอย่างเมล็ดกาแฟผลไม้หรือดอกไม้ไม่ใช่งานง่ายๆเลยแต่มันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าตามที่คุณจะได้รู้ในไม่ช้าส่วนหนึ่งของงานคือการทำงานกับสารกำจัดศัตรูพืชหรือกับคนที่ทำงานกับสารเคมีโดยตรงดังนั้นก่อนจะเริ่มงานมีบางอย่างที่เราต้องบอกให้คุณรู้เพราะคุณจะต้องทำงานในพื้นที่ที่มีการใช้สารกำจัดศัตรูพืชนายจ้างของคุณต้องจัดการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยนี้นะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งของระเบียบข้อบังคับรัฐบาลกลางที่เรียกว่ามาตรฐานการคุ้มครองคนงานหรือ WPS ซึ่งเป็นกฎข้อบังคับที่สำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมหรือ EPA ตั้งขึ้นมาเพื่อสรุปความรับผิดชอบของนายจ้างที่มีต่อคุณที่เป็นลูกจ้างพร้อมทั้งชี้แนะแนวทางให้คุณและเพื่อนร่วมงานปลอดภัยจากการรับสารเคมีอันตรายค่ะภายใต้ข้อบังคับนี้คนงานถูกนิยามว่าคือผู้ที่ทำงานในพื้นที่ที่มีการฉีดสารกำจัดศัตรูพืชภายในเวลา30วันที่ผ่านมาผู้ดำเนินการคือผู้ที่ผสมบรรจุฉีดหรือช่วยเหลือในการฉีดสารกำจัดศัตรูพืชผู้ที่ทำความสะอาดจัดการหรือปรับชิ้นส่วนอุปกรณ์การฉีดถือเป็นผู้ดำเนินการเช่นกันผู้ดำเนินการต้องมีอายุอย่างน้อย18ปีตามกฎข้อบังคับก่อนที่คุณจะจัดการกับสารกำจัดศัตรูพืชหรือทำงานในพื้นที่ที่มีการใช้สารเจ้านายของคุณจะต้องจัดอบรมความปลอดภัยเรื่องสารกำจัดศัตรูพืชในภาษาที่คุณเข้าใจการอบรมจะต้องจัดขึ้นทุกปีและจะต้องมีผู้อบรมหรือผู้สอนอยู่ด้วยในระหว่างการอบรมเพื่อตอบคำถามของคุณค่ะหากคุณมีข้อกังวลหรือสงสัยเกี่ยวกับข้อมูลที่ได้รับสามารถถามผู้อบรมได้ในทันทีค่ะหลังจากฝึกอบรมเราจะขอให้คุณเซ็นบันทึกว่ารับการอบรม WPS ประจำปีแล้วค่ะนอกจากนี้สิ่งสำคัญที่ต้องจำคือนายจ้างไม่สามารถลงโทษคุณที่ทำตามระเบียบของ WPS คุณไม่สามารถโดนคุกคามหรือถูกข่มขู่เมื่อปฏิเสธไม่ทำงานในสภาพการที่ไม่ปลอดภัยและผิดกฎหมายหรือแจ้งข้อมูลให้กับ EPA เจ้าหน้าที่รัฐหรือเจ้าหน้าที่ชนพื้นเมืองคุณสามารถแต่งตั้งตัวแทนคนที่คุณไว้วางใจเพื่อขอเข้าถึงข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับการใช้สารกำจัดศัตรูพืชในที่ทำงานได้การแต่งตั้งตัวแทนต้องทำโดยการเขียนค่ะคุณต้องทำความเข้าใจข้อมูลเหล่านี้และนำแนวทางปฏิบัติงานที่ปลอดภัยไปใช้ในการทำงานทุกวันท้ายที่สุดแล้วแนวทางปฏิบัติด้านความปลอดภัยนี้ก็เพื่อปกป้องสุขภาพคุณค่ะคุณจะต้องรับผิดชอบเพื่อนร่วมทีมของคุณด้วยคุณจำเป็นต้องรู้วิธีทำงานที่ทำให้เพื่อนร่วมงานปลอดภัยและวิธีช่วยเหลือเพื่อนเมื่อเกิดอุบัติเหตุเหมือนที่พวกเขารู้วิธีช่วยคุณตอนนี้เรามาพูดเรื่องสารกำจัดศัตรูพืชกันค่ะสารกำจัดศัตรูพืชคือสารเคมีที่ใช้เพื่อป้องกันหรือลดการทำลายพืชจากศัตรูพืชศัตรูพืชอาจเป็นแมลงหนูหรือแม้แต่โรคพืชหรือวัชพืชอะไรก็ตามที่เป็นภัยหรือทำลายพืชผลได้สารกำจัดศัตรูพืชมีหลากหลายรูปแบบสูตรผงหรือเม็ดของเหลวหรือละอองลอยแต่ละแบบมีจุดประสงค์จำเพาะและข้อกังวลเฉพาะด้วยเมื่อใช้ตามคำแนะนำบนฉลากสารกำจัดศัตรูพืชก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยค่ะสิ่งสำคัญคือทำตามคำแนะนำบนฉลากการเพิกเฉยต่อฉลากถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายและเป็นอันตรายถึงชีวิตได้สารกำจัดศัตรูพืชเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้ป่วยได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเข้าใจว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอยู่และใช้ที่ไหนเมื่อไหร่การสัมผัสสารกำจัดศัตรูพืชมักเกิดขึ้นจาก4สถานการณ์หลักๆได้แก่ 1. ผ่านการสัมผัสทางผิวหนัง 2. ทางตา 3. ทางปากหรือ 4. โดยการหายใจหรือสูดดมละอองการสัมผัสกับสารกำจัดศัตรูพืชทางผิวหนังสามารถเกิดขึ้นได้โดยตรงในระหว่างการพ่นสเปรย์แล้วกระเด็นหรือโดนละอองหรืออาจเกิดขึ้นจากการสัมผัสทางอ้อมเช่นสารตกค้างที่แห้งอยู่บนพืชหรืออุปกรณ์ทางที่ดีที่สุดในการป้องกันการสัมผัสทางผิวหนังคือการใส่ชุดทำงานที่เหมาะสมตลอดเวลาได้แก่ชุดเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวถุงเท้ารองเท้าหรือรองเท้าบูทบางครั้งการสัมผัสทางตาก็เกิดขึ้นได้เช่นการใช้มือขยี้ตาหรือเช็ดหน้าผากเช่นเดียวกับการสัมผัสทางปากคุณจำเป็นต้องล้างมือก่อนเอาอะไรเข้าปากอาหารเครื่องดื่มหมักฝรั่งผลิตภัณฑ์ยาสูบและอื่นๆและผลิตภัณฑ์สารกำจัดศัตรูพืชยังจำเป็นต้องจัดเก็บในภาชนะเดิมที่มีฉลากติดอยู่สารกำจัดศัตรูพืชคงเหลือห้ามบรรจุในขวดเก่าหรือภาชนะที่ใส่อาหารมันผิดกฎหมายและยังพลั้งเผลอให้เกิดอุบัติเหตุถึงตายได้
การสูดดมสามารถเกิดขึ้นได้ในทันที เราจะมาพูดถึงวิธีการป้องกันอุบัติเหตุจากการสัมผัสตลอดการอบรมนี้นายจ้างต้องจัดพื้นที่ส่วนกลางที่คุณสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับการฉีดสารกำจัดศัตรูพืชได้รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้สถานที่ใช้และข้อมูลด้านความปลอดภัยและเหตุฉุกเฉินฉลากของผลิตภัณฑ์จะถูกเก็บไว้ในพื้นที่ส่วนกลางรวมถึงเอกสารข้อมูลความปลอดภัยหรือ SDS ซึ่งจะบอกข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับสารเคมีที่จำเป็นไปจนถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือทางการแพทย์ฉุกเฉินด้วยนายจ้างจะบอกคุณว่าเอกสารพวกนี้เก็บไว้ที่ไหนหากต้องการเข้าถึงในเวลาทำงานค่ะเอกสารการฉีดสารกำจัดศัตรูพืชโดยละเอียดจะถูกเก็บไว้ที่นี่เช่นเดียวกันคุณจะเห็นโปสเตอร์เรื่องความปลอดภัยพร้อมข้อมูลที่เข้าใจง่ายเกี่ยวกับการชำระล้างสารปนเปื้อนที่ต้องทำเป็นประจำและแบบฉุกเฉินโปสเตอร์จะมีข้อมูลการติดต่อศูนย์บริการฉุกเฉินท้องถิ่นและสถานพยาบาลใกล้เคียงในกรณีที่เกิดเหตุได้รับพิษร้ายแรงหมายเลขโทรศัพท์ของหน่วยงานรัฐหรือชนพื้นเมืองที่รับผิดชอบในการบังคับใช้สารกำจัดศัตรูพืชจะต้องอยู่บนโปสเตอร์ด้วยคุณสามารถใช้เบอร์นี้รายงานการใช้สารกำจัดศัตรูพืชที่ไม่เหมาะสมและไม่ปลอดภัยได้เราขอเน้นย้ำเรื่องความสำคัญในการทำความเข้าใจข้อมูลเหล่านี้หากคุณหาข้อมูลไม่เจอหรือไม่เข้าใจให้ติดต่อเจ้านายและถามสิ่งที่สงสัยค่ะฉลากจะให้ข้อมูลการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเบอร์โทรติดต่อฉุกเฉินคำเตือนและเลขทะเบียน EPA นอกจากนั้นบนฉลากจะบอกวิธีปฏิบัติ REI หรือช่วงเวลาห้ามเข้าพื้นที่ REI จะบอกช่วงเวลาที่ต้องเว้นระยะหลังฉีดสารกำจัดศัตรูพืชก่อนที่คนงานจะได้รับอนุญาตให้กลับเข้าไปในพื้นที่อย่างปลอดภัยพื้นที่ที่ REI มีผลบังคับใช้อาจมีเครื่องหมายเช่นนี้สารกำจัดศัตรูพืชที่มี REI มากกว่า48ชั่วโมงหรือสารที่ต้องแจ้งเตือน2ครั้งทั้งทางวาจาและรูปภาพจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ค่ะห้ามเข้าเป็นข้อความที่เรียบง่ายและต้องปฏิบัติตามเคร่งครัดเสมอเมื่อคุณเห็นสัญลักษณ์เช่นนี้คุณต้องปฏิบัติตามแม้ว่าระยะเวลา REI จะผ่านไปแล้วก็ตามหลายผลิตภัณฑ์ไม่จำเป็นต้องปิดประกาศฉะนั้นนายจ้างของคุณจึงจำเป็นต้องบอกคุณโดยตรงเกี่ยวกับการฉีดหรือพื้นที่ที่ฉีดขณะเดียวกันก็ต้องมีบันทึกการฉีดที่สมบูรณ์และปัจจุบันไม่ใช่ทุกพื้นที่ที่ฉีดสารกำจัดศัตรูพืชจะมีป้ายติดดังนั้นอย่าลืมใส่ชุดทำงานที่เหมาะสมตลอดเวลาแต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่บ้างที่จะสามารถเข้าในพื้นที่ก่อนที่ REI จะหมดเวลาลงยกตัวอย่างเช่นหากจำเป็นต้องซ่อมแซมอุปกรณ์โดยด่วนหรือถ้าจำเป็นต้องปกป้องพืชผลจากสภาพอากาศอย่างไรก็ตามจะต้องสวมใส่อุปกรณ์ PPE หรืออุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลด้วยนายจ้างทางการเกษตรต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจงกับคนงานก่อนจะสั่งให้ไปทำงานก่อนเวลาค่ะคนงานที่เข้างานก่อนเวลาต้องมีอายุอย่างน้อย18ปีคำเตือนบนฉลากเป็นวิธีที่ง่ายและรวดเร็วเพื่อทำความเข้าใจถึงอันตรายของผลิตภัณฑ์นั้นๆข้อควรระวังบอกถึงความเป็นพิษน้อยที่สุดหากสูดดมหรือดูดซึมผ่านผิวหนังและอาจทำให้ระคายเคืองตาได้คำเตือนบ่งบอกปฏิกิริยาที่เป็นพิษปานกลางจากการสัมผัสหากได้รับสารนั้นซึ่งอาจทำให้เคืองตาอย่างรุนแรงหรือทำลายตาเช่นเดียวกับผลกระทบทางกายภาพที่รุนแรงอันตรายบ่งบอกถึงความเสี่ยงสูงที่จะเกิดความเสียหายต่อดวงตาและสร้างความเสียหายทางกายและการเจ็บป่วยร้ายแรงสารพิษอันตรายคืออันตรายถึงชีวิตตามที่เห็นเป็นภาพหัวกะโหลกและกระดูกไขว้ที่มาพร้อมกับคำเตือนนี้การสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวถือว่าร้ายแรงที่สุดต้องได้รับการรักษาพยาบาลฉุกเฉินทันทีอันที่จริงสิ่งสำคัญคือคุณต้องจริงจังกับข้อมูลทั้งหมดที่เห็นที่ทำงานที่เกี่ยวกับสารกำจัดศัตรูพืชเนื่องจากสารเคมีตกค้างไม่สามารถมองเห็นได้เสมอไปแต่ก็ยังมีอยู่ค่ะสารพิษอาจจะอยู่บนพืชรถแทรกเตอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นอุปกรณ์การฉีดหรืออุปกรณ์สารเคมีสารตกค้างยังอาจพบได้ในดินหรือน้ำชลประทานหรือแม้แต่บนเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์ PPE ของเพื่อนร่วมงานห้ามคิดว่าสิ่งต่างๆที่จับนั้นปราศจากละอองสารกำจัดศัตรูพืชคุณจึงจำเป็นต้องล้างมือเสมอโดยเฉพาะก่อนกินอาหารหรือเอาอะไรเข้าใกล้ตาหรือใส่ปากหรือแม้แต่ก่อนการเข้าห้องน้ำค่ะหากมือคุณไม่สะอาดสารเคมีที่ติดมือจะทำให้ระคายเคืองผิวคุณจึงจำเป็นต้องอาบน้ำให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่รวมถึงสระผมและใส่ชุดสะอาดหลังจากเลิกงานหากคุณไม่สามารถอาบน้ำที่ไร่ได้คุณจะต้องทำเป็นสิ่งแรกเมื่อถึงบ้านหลังอาบน้ำคุณเสี่ยงจะสัมผัสกับสารเคมีตกค้างถ้าคุณใส่ชุดทำงานเดิม
อย่าลืมทิ้งรองเท้าทำงานหรือรองเท้าบูทไว้ที่ไร่หรือวางไว้นอกบ้านนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสร่างกายสมาชิกครอบครัวจนกว่าคุณจะอาบน้ำและใส่เสื้อผ้าสะอาดแล้วเด็กและสมาชิกครอบครัวคนอื่นๆห้ามเข้าพื้นที่ที่ฉีดสารกำจัดศัตรูพืชโดยเฉพาะผู้หญิงท้องและเด็กในครรภ์คนที่ไม่รู้ว่าสารกำจัดศัตรูพืชหรือสารพิษตกค้างอยู่ที่ไหนได้บ้างนั้นมีความเสี่ยงที่จะสัมผัสกับยาฆ่าแมลงเนื่องจากยาฆ่าแมลงมีผลต่อพัฒนาการของเด็กแม้ว่าเด็กและผู้ใหญ่จะสัมผัสสารเคมีในระดับเดียวกันแต่เด็กจะได้รับผลกระทบทางสุขภาพรุนแรงกว่าดังนั้นวิธีใดบ้างที่เราสามารถป้องกันการสัมผัสโดยไม่จำเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการป้องกันการสัมผัสซึ่งเป็นวิธีที่คุณจะได้ยินบ่อยครั้งแล้วคือการล้างมือให้สะอาดโดยใช้สบู่และน้ำงานทุกงานที่คุณทำที่นี่มีความเสี่ยงต่อการสัมผัสสารเคมีค่ะดังนั้นให้ล้างมือบ่อยๆและเป็นประจำจำไว้ว่าเจลล้างมือไม่สามารถมาแทนการล้างมือด้วยน้ำและสบู่ได้อีกครั้งนะคะอย่าลืมล้างมือก่อนเข้าห้องน้ำค่ะการสัมผัสบริเวณผิวบอบบางจะทำให้ระคายเคืองและอาจนำไปสู่การบาดเจ็บสาหัสได้ผู้ดำเนินการและคนงานที่เข้างานก่อนเวลาจะได้รับอุปกรณ์ PPE หรืออุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลฉลากจะระบุว่าต้องใช้อุปกรณ์ PPE กับงานหรือผลิตภัณฑ์ชนิดไหนนายจ้างต้องรับผิดชอบในการจัดหาจัดเก็บและดูแลรักษาฉลากอุปกรณ์ PPE ให้เหมาะสมไปจนถึงความจำเป็นในการฝึกอบรมและการประเมินผลการใช้งาน PPE ที่เหมาะสมอย่างไรก็ตามงานส่วนใหญ่ในไร่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ PPE เจ้านายของคุณจำเป็นต้องจัดหาอุปกรณ์ PPE ที่สะอาดดูแลรักษาอย่างดีและติดฉลากเมื่อมีความจำเป็นต้องใช้ที่ไร่ค่ะไม่ว่าจะเป็นงาน REI หรือในขั้นตอนการฉีดสารเคมีหากฉลากผลิตภัณฑ์บอกว่าต้องใส่ชุดทุกคนที่เกี่ยวข้องก็จำเป็นต้องสวมอุปกรณ์ PPE เหมือนกันค่ะส่วนในงานเตรียมสารกำจัดศัตรูพืชหรือการเข้างานก่อนเวลาที่ไร่คุณอาจต้องใส่หน้ากากกันสารพิษย้ำอีกครั้งนะคะให้ทำตามคำแนะนำบนฉลากในการผสมบรรจุหรือฉีดสารกำจัดศัตรูพืชคุณจะได้รับการฝึกอบรมพิเศษหากคุณได้รับเลือกให้ทำงานนี้และคุณจะไม่ถูกขอให้สวมหน้ากากป้องกันสารพิษหากไม่มีข้อควรระวังเพิ่มเติมใครก็ตามที่สวมหน้ากากป้องกันสารพิษจะต้องผ่านการประเมินทางการแพทย์ก่อนเพื่อดูว่าพวกเขาสามารถทำงานได้ปลอดภัยไหมการประเมินจะเป็นชุดคำถามที่แพทย์จะถามคุณแม้จะไม่ใช่การตรวจร่างกายเสียเลยทีเดียวแต่อาจจำเป็นต้องมีการตรวจในภายหลังข้อกำหนดเพิ่มเติมทั้งหมดเหล่านี้เป็นความรับผิดชอบของนายจ้างนะคะขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทดสอบความพอดีของหน้ากากที่นายจ้างจะจัดเตรียมให้ขั้นตอนนี้จะมีการใส่หน้ากากขณะที่สัมผัสกับหมอกหรือไอละอองที่มีกลิ่นรุนแรงหากได้กลิ่นแสดงว่าหน้ากากไม่พอดีกับผู้สวมใส่หากได้รับการปรับเปลี่ยนหลายครั้งและผู้สวมใส่ยังได้กลิ่นก็จำเป็นต้องใช้หน้ากากขนาดอื่นค่ะทำขั้นตอนนี้ซ้ำจนกว่าจะสวมหน้ากากได้กระชับและไม่ได้กลิ่นอีกจากนั้นก็จะถือได้ว่าใส่หน้ากากได้พอดีผู้ชายที่มีหนวดเคราอาจไม่สามารถสวมหน้ากากได้แนบสนิทจะต้องโกนหนวดให้เกลี้ยงเกลาหรือสวมหน้ากากชนิดอื่นอย่างเช่นหน้ากากสไตล์หมวกกันน็อกการผสมบรรจุและฉีดสารกำจัดศัตรูพืชจำเป็นต้องใช้ผู้ที่มีความรู้และคุณสมบัติเฉพาะคนงานจะไม่ได้รับอนุญาตให้ผสมบรรจุและฉีดสารกำจัดศัตรูพืชหากนั้นไม่ใช่หน้าที่ของคุณต้องอยู่ให้ห่างจากผลิตภัณฑ์พวกนี้ค่ะหากคุณได้รับการฝึกเป็นผู้ดำเนินการนี่คือหน้าที่ของคุณก็ต้องได้รับการป้องกันอย่างเหมาะสมย้ำอีกครั้งนะคะฉลากจะบ่งบอกชัดเจนว่าต้องใช้อุปกรณ์ PPE แบบไหนกับผลิตภัณฑ์หรืองานเฉพาะนั้นนายจ้างต้องจัดหาอุปกรณ์ PPE ให้จำไว้ว่าฉลากคือกฎหมายค่ะผู้ว่าจ้างมีหน้าที่จัดหาอุปกรณ์ PPE รวมถึงแนะนำการสวมใส่ให้ถูกวิธีและช่วยเก็บรักษาให้สะอาดอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นี่เป็นสิ่งสำคัญในการทำให้คุณและเพื่อนร่วมงานปลอดภัยตลอดเวลาและนายจ้างจะให้คำแนะนำเฉพาะว่าควรทำอย่างไรตอนนี้คุณมีข้อมูลเกี่ยวกับการฉีดสารกำจัดศัตรูพืชแล้วและคุณรู้ข้อมูลอุปกรณ์ PPE เรียบร้อยแล้วแต่บางครั้งการสัมผัสโดยบังเอิญก็เกิดขึ้นได้คุณควรทำอย่างไรเอาผลิตภัณฑ์ที่สัมผัสกับคุณออกให้เร็วที่สุดถอดเสื้อผ้าที่อาจมีสารปนเปื้อนแต่ทำให้แน่ใจว่าระหว่างนั้นจะไม่สัมผัสกับสารเคมีมากไปกว่านี้เอาน้ำล้างบริเวณผิวที่สัมผัสในทันทีและล้างด้วยน้ำและสบู่ค่ะแล้วอาบน้ำด้วยน้ำและสบู่รวมถึงสระผมและใส่ชุดที่สะอาดโดยเร็วที่สุดหากบังเอิญมีสารกำจัดศัตรูพืชเข้าตาต้องล้างออกด้วยน้ำในทันที
หากคุณไม่สามารถเข้าถึงที่ล้างตาได้ให้หาแหล่งน้ำสะอาดที่ใกล้ที่สุดไม่ว่าจากก๊อกน้ำถังน้ำหรือขวดน้ำสะอาดที่มีอยู่ตอนนั้นอย่างแรกต้องแน่ใจว่าน้ำมีอุณหภูมิที่สบายตาให้ระวังสายยางที่ถูกทิ้งไว้กลางแดดเป็นพิเศษจากนั้นเปิดน้ำให้ไหลผ่านตาอย่างเบาๆอย่างน้อย15นาทีเปิดน้ำให้ไหลไปในทิศทางตรงข้ามกับตาอีกข้างหนึ่งหากคุณใส่คอนแทคเลนส์ให้ถอดทิ้งหลังจากล้างตาได้5นาทีจากนั้นให้ล้างตาต่ออีก15นาทีสถานีสำหรับล้างตาต้องมีอัตราไหลของน้ำ 0.4 แกลลอนต่อนาทีเป็นเวลา15นาทีหรือทั้งหมด6แกลลอนหากฉลากสารกำจัดศัตรูพืชบอกให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันดวงตาในไร่จะต้องมีน้ำอย่างน้อย1พายในภาชนะพกพาให้ผู้ดำเนินการแต่ละคนคุณอาจจะไม่รู้สึกเจ็บป่วยหรือมีอาการอะไรแต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณได้สัมผัสกับสารเคมีก่อนอื่นคุณต้องแจ้งหัวหน้างานทันทีจากนั้นให้ทำตามคำแนะนำการปฐมพยาบาลบนฉลากหากเป็นการสัมผัสทางผิวหนังฉลากอาจบอกให้ล้างบริเวณนั้นด้วยน้ำและสบู่หากคุณทำงานในไร่หัวหน้าจะจัดหาของให้คุณอย่างเช่นน้ำสะอาดสบู่และผ้าหรือกระดาษที่ใช้แล้วทิ้งภายในระยะ 1/4 ไมล์ในกรณีฉุกเฉินน้ำสะอาดที่ใกล้ที่สุดรวมถึงน้ำพุลำธารทะเลสาบหรือแหล่งอื่นๆสามารถใช้ชำระสิ่งปนเปื้อนได้หากแหล่งน้ำตั้งอยู่ใกล้คุณมากกว่าสถานีชำระล้างที่นายจ้างจัดให้ห้ามใช้น้ำชลประทานลูบหรือชำระล้างและห้ามดื่มเพราะน้ำชลประทานอาจมีสารกำจัดศัตรูพืชและสารเคมีอื่นๆที่ใช้ในการชลประทานบางทีคุณอาจไม่รู้ตัวว่าได้รับสารเคมีแต่คุณรู้สึกไม่สบายอาการปวดหัวคันผิวหนังหรือคันตาคลื่นไส้เหงื่อออกมากเป็นสัญญาณว่ามีการสัมผัสสารกำจัดศัตรูพืชให้บอกเจ้านายโดยทันทีค่ะหากคุณเริ่มมีอาการเหล่านี้นายจ้างต้องให้คุณได้รับการดูแลต้องพาคุณไปหาหมอและจัดหารถไปส่งยังสถานพยาบาลฉุกเฉินหากว่าจำเป็นคุณอาจเจอเพื่อนร่วมงานที่รู้สึกไม่สบายหรือหมดสติย้ำว่าให้แจ้งเจ้านายของคุณทันทีอย่าสัมผัสกับเพื่อนร่วมงานที่ป่วยจนกว่าคุณจะป้องกันตัวเองอย่างเหมาะสมเสียก่อนถ้าเป็นไปได้ให้หาชื่อและเลขทะเบียน EPA ของผลิตภัณฑ์ที่คนงานได้สัมผัสนี่อาจเป็นข้อมูลสำคัญนะคะที่จะช่วยให้ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมหากบุคคลนั้นหมดสติอย่าพยายามใส่อะไรเข้าปากเขาเพราะอาจทำให้สำลักจนเสียชีวิตได้และหากกลืนสารกำจัดศัตรูพืชเข้าไปเว้นแต่ว่าฉลากจะบอกอย่าพยายามอาเจียนค่ะบ่อยครั้งที่สารเคมีสามารถทำให้อาการแย่ลงได้หากอาเจียนกลับออกมาปฏิบัติตามคำแนะนำบนฉลากในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสมอการสัมผัสสารกำจัดศัตรูพืชอาจส่งผลกระทบที่หลากหลายบางครั้งคุณจะรู้สึกถึงฤทธิ์ในทันทีเรียกว่าผลเฉียบพลันผลกระทบในภายหลังคือคุณสัมผัสสารแต่ไม่รู้สึกจนเวลาผ่านไปอาจใช้เวลาหลายชั่วโมงหรือหลายวันปฏิกิริยาแพ้เกิดขึ้นเมื่อสารกำจัดศัตรูพืชสะสมในร่างกายระดับหนึ่งก่อนที่คุณจะรู้สึกถึงฤทธิ์ของมันและบางครั้งคุณอาจรู้สึกถึงผลกระทบหลังได้รับการสัมผัสเป็นเวลาหลายเดือนหรือหลายปีนี่คือผลกระทบเรื้อรังและอาจมีผลระยะยาวบางครั้งเมื่อทำงานในอากาศร้อนหรือในพื้นที่ปิดอย่างโรงเรือนอาจทำให้เกิดอาการเครียดจากความร้อนอาจเกิดขึ้นขณะสวมอุปกรณ์ PPE ในสภาพอากาศที่ร้อนมากหากคุณมีอาการเช่นปวดศีรษะคลื่นไส้เวียนศีรษะอ่อนแรงหงุดหงิดกระหายน้ำเหงื่อออกมากหรืออุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นคุณอาจจะมีอาการเครียดจากความร้อนสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้คือหาจุดพักที่เย็นสบายนอกบริเวณที่ฉีดยาถอดอุปกรณ์ PPE และเสื้อผ้าที่ไม่จำเป็นหาเครื่องดื่มเย็นๆดื่มหาคนนั่งใกล้ๆจนกว่าจะรู้สึกดีขึ้นไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนคุณจำเป็นต้องรู้วิธีที่รวดเร็วที่สุดในการติดต่อหัวหน้างานและสถานที่ที่สามารถหาข้อมูลฉุกเฉินได้ทุกช่วงเวลามีค่าในการให้การรักษาผู้ที่สัมผัสสารกำจัดศัตรูพืชค่ะหัวหน้างานจำเป็นต้องให้ข้อมูลกับพนักงานฉุกเฉินทางการแพทย์พยาบาลหมอหรือเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์อื่นๆอย่างเช่นสำเนาฉลากสารกำจัดศัตรูพืชรวมถึงหมายเลขทะเบียน EPA และเอกสาร SDS เพราะข้อมูลเหล่านี้จะช่วยกำหนดการรักษาฉุกเฉินวิธีในการหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารกำจัดศัตรูพืชคือการรู้ว่าคุณอยู่ตรงไหนและบริเวณใดที่กำลังฉีดยาฆ่าแมลงบางครั้งสภาพอากาศหรือสภาวะที่ไม่ปกติทำให้สารกำจัดศัตรูพืชตกลงในที่ที่ไม่ควรตกสถานการณ์นี้เรียกว่าปลิวซึ่งอาจทำให้คุณหรือคนอื่นสัมผัสกับสารกำจัดศัตรูพืชค่ะหลีกเลี่ยงพื้นที่ฉีดยา
รวมถึงเลี่ยงกลุ่มละอองน้ำหรือฝุ่นที่อาจเป็นผลจากการฉีดผู้ฉีดควรสังเกตลมหรือสภาพอากาศอื่นๆเพื่อลดการปลิวค่ะอีกวิธีที่จะทำให้คุณปลอดภัยมากขึ้นคืออุปกรณ์ชำระล้างได้แก่น้ำสะอาดสบู่ผ้าที่ใช้แล้วทิ้งหรือกระดาษเช็ดมือซึ่งจะตั้งอยู่ภายในระยะ 1/4 ไมล์ของพื้นที่ที่มีการดำเนินการผู้ว่าจ้างจำเป็นต้องเตรียมน้ำสะอาด3 แกลลอนให้คนทำงานก่อนเวลาทุกคนค่ะส่วนการปฏิบัติงานอื่นๆในไร่จะต้องมีน้ำคนละ1 แกลลอนจัดให้คนงานทุกคนและ3 แกลลอนให้ผู้ดำเนินการแต่ละคนน้ำแกลลอนพวกนี้มีไว้ให้ใช้หากอยู่ใกล้กว่าแทนที่จะกลับไปที่อาบน้ำหรืออาคารหลักนะคะนอกจากนี้อย่านำภาชนะที่มีสารกำจัดศัตรูพืชกลับบ้านไม่ว่าขวดหรือกระป๋องจะถูกล้างกี่รอบหรือคิดว่าสะอาดแค่ไหนก็ตามปริมาณสารกำจัดศัตรูพืชเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้คุณหรือคนที่คุณรักป่วยได้มันไม่คุ้มที่จะเสี่ยงค่ะหากคุณมีหน้าที่ทิ้งหรือรีไซเคิลภาชนะบรรจุสารกำจัดศัตรูพืชคุณจะต้องรู้วิธีที่ถูกต้องทุกครั้งที่ฉีดยาเสร็จแล้วอุปกรณ์ทุกชิ้นต้องทำความสะอาดและถูกจัดเก็บอย่างเหมาะสมขณะที่สารกำจัดศัตรูพืชต้องถูกเก็บในภาชนะเดิมและวางไว้ในพื้นที่จัดเก็บที่ล็อกไว้จะมีแค่ผู้ดำเนินการที่ผ่านการอบรมและรับรองหรือผู้ฉีดยาสามารถเข้าถึงได้ห้ามเก็บสารกำจัดศัตรูพืชไว้ในบริเวณเดียวกับอาหารสัตว์หรืออุปกรณ์ PPE เมื่อถอดอุปกรณ์ PPE คุณจำเป็นต้องล้างถุงมือให้ดีก่อนและใส่ถุงมือขณะที่ถอดชุด PPE จากนั้นก็ล้างถุงมืออีกครั้งก่อนจะถอดถุงมือเป็นชิ้นสุดท้ายเก็บอุปกรณ์ PPE ในที่แห้งสะอาดให้ห่างจากอุณหภูมิที่สูงหรือสารเคมีกำจัดศัตรูพืชเมื่อคุณสวมใส่ชุดไปทำงานแล้วจะต้องซักก่อนนำกลับมาใส่อีกรอบเพื่อป้องกันการสัมผัสกับสารกำจัดศัตรูพืชหรือสารตกค้างหากคุณนำชุดทำงานกลับบ้านไปซักคุณต้องซักในน้ำที่ร้อนที่สุดและต้องแขวนตากชุดไว้ข้างนอกบ้านควรทำในทันทีหลังจากถอดชุดนะคะคนซักผ้าควรสวมใส่ถุงมือป้องกันสารเคมีขณะจับชุดทำงานและควรจะแยกชุดทำงานออกจากเสื้อผ้าอื่นๆของครอบครัวตอนนี้คุณพอจะรู้แล้วว่ามีเรื่องที่ต้องจำมากมายแต่ทุกอย่างเริ่มด้วยเหตุและผลการให้ความรู้ตัวเองก็เพื่อสร้างความปลอดภัยแก่ตนเองและเพื่อนร่วมงานหัวหน้าจะต้องจัดหาทุกสิ่งที่คุณต้องมีเพื่อให้คุณทำงานได้อย่างปลอดภัยและเพื่อให้คุณรับมือกับสารกำจัดศัตรูพืชได้อย่างดีที่สุดหากคุณมีคำถามเกี่ยวกับงานหรือไม่เข้าใจในสถานการณ์ใดๆก็ตามให้ติดต่อผู้อบรมหรือคนงานคนอื่นให้ช่วยหาข้อมูลที่คุณต้องการค่ะหากคุณได้รับเลือกเป็นผู้ดำเนินการคุณจะต้องดูอีก1 วิดีโอสำหรับผู้ดำเนินการซึ่งเป็นกฎข้อบังคับของ WPS จำไว้ว่าคุณจะไม่ประสบปัญหาใดๆเมื่อทำตามแนวปฏิบัติของ WPS หรือปฏิเสธที่จะทำงานในสภาวะที่ไม่ปลอดภัยและผิดกฎหมายอีกครั้งนะคะคุณไม่สามารถถูกข่มขู่หรือโดนลงโทษจากการบอกข้อมูลเกี่ยวกับการละเมิดกฎหรือสภาวะที่ไม่ปลอดภัยแก่ EPA เจ้าหน้าที่รัฐหรือเจ้าหน้าที่ชนพื้นเมืองเราขอต้อนรับคุณเข้าสู่ไร่ของเราอีกครั้งค่ะและหวังว่าจะได้ทำงานเคียงข้างคุณเริ่มไปทำงานกันค่ะ